วัสดีครับจับตาเตือนภัยในคาบนี้มาพร้อมกับภาพบรรยากาศความหนาวเย็นยามเช้ามาฝากคุณผู้ชมหน่อยหลังจากที่คนไทยของเราต้องเผชิญกับอากาศที่ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าหลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิจะเย็นลงนะครับเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆที่จะทำให้อากาศเย็นลงก็คือฝนนั่นเองนะครับฝนนั้นก็มาพร้อมกับพายุทกสุรีนะครับที่มีการเคลื่อนที่มาบริเวณแถวเมืองไทยของเรานะครับก็จะทำให้ฝนในบริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสานนั้นเยอะขึ้นและนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นก็คือบริเวณความกดอากาศสูงจากบริเวณทางตอนบนประเทศจีนมีการเหนี่ยวนำเอาอากาศหนาวลมเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้สัญญาณฤดูหนาวเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่ามรสุมที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเรายังเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไม่ใช่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับดังนั้นรอต่อไปคาดการณ์ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวอีกประมาณไม่เกิน50วันประมาณช่วงหลังกลางเดือนตุลาคมทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าค่าเฉลี่ยอุณหภูมิต่ำสุดในแต่ละพื้นที่หน้าหนาวปีนี้จะเป็นอย่างไรเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับปีนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับภาคเหนือเชียงรายครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 5-7 องศาเซลเซียสเชียงใหม่ครับอยู่ที่ประมาณ 7-9 พิษณุโลกอยู่ที่ 10-12 องศาเซลเซียสนะครับนครสวรรค์อยู่ที่ 11-13 องศาเซลเซียสเลยอยู่ที่ 6-8 องศาเซลเซียสนครพนมอยู่ที่ 7-9 องศาเซลเซียสอุบลราชธานีนะครับอยู่ที่ประมาณ 12-14 องศาเซลเซียสนครราชสีมาอยู่ที่ 11-13 องศาเซลเซียสกาญจนบุรีอยู่ที่ประมาณ 11-13 องศาเซลเซียสนะครับสุพรรณบุรีอยู่ที่ 12-14 องศาเซลเซียสกรุงเทพครับอยู่ที่ประมาณ 16-20 องศาเซลเซียสสระแก้ว 13-15 องศาเซลเซียสชลบุรีอยู่ที่ 14-16 องศาเซลเซียสประจวบครับอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียสภูเก็ตอยู่ที่ประมาณ 20-22 องศาเซลเซียสแน่นอนนะครับมวลอากาศเย็นที่แผ่มาในครั้งนี้สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนก็คือหลังฝนตกอากาศจะเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ